สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยโดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนื้อจริงกับเนื้อปลอมสวัสดีครับเพื่อนๆช่วงกลางปีที่ผ่านมาเพื่อนๆคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเนื้อวัวปลอมกันมาบ้างแล้วนะครับจากที่เป็นข่าวเกี่ยวกับการตรวจพบการปลอมเนื้อวัวโดยใช้เนื้อหมูและใช้สีผสมอาหารหรือเลือดวัวเพื่อสร้างสีและกลบกลิ่นให้เหมือนทำให้เกิดความกังวลและกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคโดยเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามครับวันนี้เรามาแชร์ข้อสังเกตง่ายๆเกี่ยวกับความแตกต่างของเนื้อหมูและเนื้อวัวกันครับเราจะรู้ได้อย่างไรอันไหนเนื้อหมูอันไหนเนื้อวัวตามไปชมกันเลยครับในการแยกความแตกต่างของเนื้อหมูและเนื้อวัวเราจะใช้วิธีสังเกตง่ายๆ5วิธีดังนี้ครับ 1. สีของเนื้อหมูจะมีสีอ่อนกว่าเนื้อวัวจะมีสีแดงเข้มกว่าเนื่องจากปริมาณของไมโอโกลบินซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในกล้ามเนื้อสัตว์แตกต่างกันโดยเนื้อวัวจะมีปริมาณของไมโอโกลบินมากกว่าเนื้อหมูและจะสังเกตได้ง่ายเมื่อทำให้สุกโดยเมื่อสุกเนื้อหมูจะมีสีออกขาวส่วนเนื้อวัวจะสีออกน้ำตาลครับแต่การสังเกตเนื้อดิบโดยใช้การสังเกตลักษณะของสีในบางกรณีอาจแยกได้ยากครับเพราะเนื้อในบางบริเวณของร่างกายสัตว์จะมีสีที่ใกล้เคียงกันหรือแม้กระทั่งหากมีการปลอมเนื้อวัวโดยการนำเลือดวัวมาย้อมกับเนื้อหมูจะยิ่งทำให้แยกได้ยากครับ 2. สังเกตจากเส้นใยของเนื้อวัวจะมีลายของเส้นใยชัดเจนกว่าส่วนเนื้อหมูจะมีเส้นใยที่บางและเห็นเป็นเส้นไม่ชัดเจนซึ่งลักษณะของเส้นใยนี้จะสังเกตได้ง่ายเมื่อทดสอบด้วยการดึงยืดเนื้อครับ 3. ไขมันที่แทรกในเนื้อเมื่อสังเกตจากไขมันที่อยู่ในเนื้อไขมันที่อยู่ในเนื้อหมูจะมีความอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นกว่าในขณะที่ไขมันในเนื้อวัวจะมีความแข็งและมีรูปร่างชัดเจนกว่าเนื้อหมูนอกจากนี้ไขมันที่อยู่บนเนื้อหมูจะมีความชุ่มฉ่ำมากกว่าและยากที่จะแยกออกจากส่วนที่เป็นเนื้อในขณะที่ไขมันในเนื้อวัวจะมีความแห้งและมีความเป็นเส้นใยมากกว่าครับแต่ในบางอวัยวะเช่นไตลักษณะของไขมันที่ปกคลุมจะมีความคล้ายคลึงกันทั้งในหมูและวัวดังนั้นการแยกเนื้อทั้งสองชนิดโดยดูจากไขมันจึงใช้ไม่ได้ในบางกรณีดังตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นครับ 4. เนื้อสัมผัสในแง่ของเนื้อสัมผัสเนื้อหมูจะมีลักษณะที่มีความอ่อนนุ่มและมีความยืดหยุ่นกว่าเนื้อวัวส่วนเนื้อวัวจะมีลักษณะแข็งและดึงยืดได้ยากกว่า 5. กลิ่นของเนื้อหมูจะมีกลิ่นสาบที่เป็นลักษณะเฉพาะโดยจะมีลักษณะคล้ายกลิ่นแอมโมเนียจากปัสสาวะหรือกลิ่นเหงื่อซึ่งเกิดจากฟีโรโมนที่พบในหมูโดยเฉพาะหมูตัวผู้จะมีกลิ่นที่แรงและชัดเจนกว่าส่วนกลิ่นของเนื้อวัวจะมีลักษณะที่เหม็นเปรี้ยวมากกว่าครับซึ่งหากจะพูดถึงการแยกเนื้อหมูและเนื้อวัวจากกลิ่นแล้วจะสามารถแยกได้ง่ายกว่าการดูสีเนื้อครับเพราะสามารถใช้เลือดย้อมสีได้ทำให้สังเกตได้ยากแต่ความแตกต่างแต่ละอย่างที่ได้นำเสนอไปก็ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญจึงต้องใช้การฝึกฝนและประสบการณ์ด้วยครับการปลอมปนเนื้อในลักษณะนี้มักจะทำในเนื้อสัตว์ที่มีราคาสูงกว่าเพื่อเป็นการลดต้นทุนเนื่องจากเนื้อปลอมนั้นมีต้นทุนที่ต่ำกว่าทำให้ขายได้กำไรเพิ่มมากขึ้นครับโดยปกติแล้วหากเป็นการปลอมปนโดยใช้สีหรือกลิ่นมักจะไม่มีอันตรายต่อร่างกายแต่สำหรับผู้ที่เคร่งครัดในการงดเว้นการรับประทานเนื้อสัตว์บางชนิดเพื่อปฏิบัติตามหลักของศาสนาย่อมส่งผลให้เกิดผลกระทบทางด้านจิตใจและความเชื่อมั่นในการบริโภคเนื้อสัตว์ครับนอกจากเนื้อวัวและเนื้อหมูแล้วที่ผ่านมาเรายังมีรายงานการปลอมแปลงอาหารอีกหลายชนิดเช่นสาหร่ายหน่อไม้ดองนมผงเนื้อไก่ไข่หรือแม้กระทั่งซอสปรุงรสครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ผลิตที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนการผลิตอย่างถูกกฎหมาย มักมีเจตนากระทำเพื่อลดต้นทุน โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพและความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ อาหารบางชนิดถูกปลอมแปลงโดยการผลิตด้วยวัตถุดิบที่ไม่สามารถรับประทานได้ทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้หากต้องการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพ ควรเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น ในตลาดที่ได้รับมาตรฐานหรือการรับรองของรัฐ หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีบรรจุภัณฑ์ห่อหุ้ม และมีฉลากบ่งบอกชนิดของเนื้อสัตว์ วันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุอย่างชัดเจน ซึ่งเนื้อสัตว์จากผู้ผลิตบางรายอาจบอกรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม เช่น สถานที่ผลิตหรือบรรจุล็อตในการผลิตทำให้ตรวจสอบย้อนหลังได้เมื่อเกิดปัญหา ซึ่งนับว่าสร้างความมั่นใจในการบริโภคอาหารปลอดภัยให้ผู้บริโภคได้เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย เรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้นกด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่